รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำลงยังไงอะว้าวว้าวเย้ฉันหยุดหายใจไปนิดนึงตอนนี้สวัสดีแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ทอล์กกระเทยนะคะเอาวันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะอยู่กับน้องจากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการชีวิตฉันก็มีแต่พวกเธอเท่านี้แหละนะเพราะว่าพิธีกรอีก2 คนยังไม่หายป่วยเลยเพราะฉะนั้นจะให้จัดคนเดียวจริงๆก็ทำได้แต่ไม่อยากทำก็เลยมี1 คนมาช่วยนะฮะคนนี้ก็ประสบการณ์การเป็นพิธีกรก็เยอะแยะแล้วก็สนิทสนมกันแต่ไม่ค่อยจะได้คุยกันในเวลาสติดีเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้อนรับพิธีกรรับเชิญของเรานะคะเฟยภัทราสวัสดีครับสวัสดีพี่เบลสวัสดีครับมาแทนขอบคุณมากงานด่วนด้วยนะครับงานด่วนมากเพิ่งรู้เมื่อคืนโอเคอะเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ปะอันนี้แชร์ลูกโซ่หรือเปล่านั่งกันตรงนี้ก่อนโอเคเฮ้ยเธอกับฉันเจอกันบ่อยมากนะเจอบ่อยแต่ไม่ค่อยเจอในเวลางานแล้วไม่ค่อยเจอในเวลามีสติด้วยอะเข้าใจแบบไม่เราเจอในเวลามีสติแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันเริ่มแบบเบลอแล้วคนมาใช้ชีวิตคุมทั้งคู่เรื่องเล่าก็น่าจะไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าในวันก่อนค่ะลองเล่าวันก่อนก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่เวลาเจอแฟนคลับหรือคนที่ดูผลงานเราเนี่ยคือคนพวกนั้นเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาสนิทกับเราแล้วเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนกวนทีนี้ล่าสุดมันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งเพิ่งออนไปตลก69 The Series เฮ้ยใน Netflix ซึ่งตลก69 The Series เนี่ยเราเล่นเป็นแรปเปอร์หนุ่มชื่อทัศน์ไททานิกซึ่งมันมีซีนแรปในเรื่องแล้วมันก็ถูกแชร์ออกไปค่อนข้างเยอะมากทีนี้วันก่อนเนี่ยเราก็ไปสังสรรค์ที่พบปะประจำไปถึงเนี่ยหลังๆก็เจออย่างนี้สมัยก่อนก็จะเป็นพี่เปยขอถ่ายรูปหน่อยอันนี้เปลี่ยนละหลังจากที่ออนไปเนี่ยหลังจากที่69ออนไปเนี่ยถือมือถือมาพี่เฟยแรปหน่อยแรปสดให้ดูหน่อยไอเราก็ทำตัวไม่ถูกกล้องมันอยู่ตรงนั้นแล้วนะกูก็ต้องแรปให้มันดูแล้วพอเริ่มแรปปุ๊บมันก็เดี๋ยวหนูเป็นไอ้ใบ้เองแล้วก็คือไปอย่างเงี้ยทุกรอบแล้ววันนั้นเจอมัน3-4 คนให้กูแรปสดไปเรื่อยๆทั้งคืนทีนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งคืนไม่ว่าจะเพื่อนบ้างโต๊ะข้างๆแฟนคลับที่เดินผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามาสนิทด้วยอย่างเงี้ยแปลว่า1งานของเธอมันไปถึงตาเขาแล้วไปถึงตาเขาไม่ใช่แค่เห็นเฉยๆเพราะว่าเขาอะชอบจริงอินจริงไงอันนี้ก็ดีเราก็ดีใจเอาเพราะฉะนั้นฝากติดตามตลก69ด้วยฝากติดตามตลก69 The Series นะครับก็ออนแล้วตอนนี้ใน Netflix นะครับผมก็ฝากไปดูมี6 ตอนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วและเรื่องราวทั้งหมดมันสักครู่นี้นั่นคือวันก่อนค่ะยังไงสวัสดีจ้าไอ้บ้าไอ้ตัวสูงไอ้บ้าเธอจ๋า
คนนี้แขกรับเชิญของเราวันนี้นี่เธอแบบลองเล่าสิว่าเธอเคยมีประสบการณ์ทางเพศกับเขาอย่างไรไม่ใช่หมายถึงว่าประสบการณ์การทำงานกับเขาก็มีแบบว่าเป็นพิธีกรแบบว่าไปแบบน้องมาเป็นแขกรับเชิญไม่ว่าจะเป็นแบบลูกค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานมาบ้างเราจะเห็นเขาแบบเห็นความผ่องแผ้วเข้ามาแต่ไกลอ่ะส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาตัวสูงแล้วคอเขาจะเหมือนเลยทุกคนมาจะเห็นทุกคนจะไม่มีความแบบน่ารักแล้วก็พ้นใจน้อยซึ่งดีกรีเขาก็คือหนึ่งใน F4 Thailand F4 เนี่ยคือทำเขาแบบเกรียงไกรมากนะพูดอย่างนี้เป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเขาก็โด่งดังจากเรื่องนั้นถูกต้องได้พรีเซนเตอร์มากมายงานอีเวนต์โอ้โหแล้วไม่มีท่าที่จะหยุดอยู่ง่ายๆด้วยไม่หยุดเขาไปต่อได้เรื่อยๆอยู่แล้วถูกต้องคุยกับเขาไหมคะอยากคุยมากครับได้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะน้องดิวจิรวาหล่อเกินสวัสดีครับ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 ขอบคุณนะครับสวัสดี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 ครับทักทายหน่อยทักทายหน่อยคิดถึงจังจังฮะบ้าจังเลยเฮ้ยตัวสูงจังเลยวะครับตัวสูงเท่าเดิมนะจะเตี้ยลงหรออ๋อไม่ได้เตี้ยลงครับพี่ต่ำลงครับจะได้สบายสุดเรียกว่าต่ำเรียกว่าสุดมีคำถามหนึ่งข้อเธอว่าเราอยู่มันลงอยู่ดีๆนั่งคุยหน่อยนั่งคุยเชิญขอบคุณครับแล้วการงานเป็นยังไงช่วงนี้ก็มีทั้งถ่ายละครครับแล้วก็มีตัวเป็นแฟนมิทติ้งที่ไปหลายๆที่เราไปที่ไหนมาบ้างตอนนี้เพิ่งไปที่ไทเปที่เดียวทุกวันนั้นเนี่ยเวลาแฟนบีทของดิวก็จะแบบ F4 ยกแพ็กกันไปยกแพ็กกันไปหรือแบบดิวนันนี้ใช่ไหมเป็นคู่ใช่ครับนี่ถามตอน F4 ออกไปต่างประเทศออกไปข้างนอกประเทศฟีดแบ็กของคนดูต่างประเทศฟีดแบ็กคนดูต่างน่าตกใจเหมือนกันนะว่าแฟนๆต่างประเทศเขาชื่นชอบเราแล้วก็เหมือนเขาติดตามเราจริงๆที่บอกว่าน่าตกใจเป็นยังไงที่น่าตกใจสำหรับผมเลยนะคือแฟนคลับเขาร้องเพลงเราได้โดยที่เราร้องเพลงภาษาไทยใช่ไหมแต่ซึ่งตัวเราเองยังร้องเพลงตัวเองไม่ได้เราไม่ผิดถูกเลยบางทีร้องได้สิร้องได้ได้เจอความน่ารักอะไรกับแฟนคลับที่เราไปแฟนมีตมาบ้างไหมเล่าเหตุการณ์ความน่ารักก็คือแฟนคลับพอเขาอาจจะสื่อสารกับเราลำบากใช่ไหมแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะใช้ภาษาไทยสื่อสารกับเราด้วยวิธีการต่างๆเช่นเขาเขียนป้ายเป็นภาษาไทยเลยหรือว่าเขามีโอกาสได้มาไฮทัชกับเราหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีเวลาพูดปกติอย่างไฮทัชเขาจะให้เวลาแบบพูดคุยกับเธอประมาณผมว่าได้ประมาณ3 วิเองนะ3 วิเหรอเพราะว่าเหมือนแบบไฮเสร็จแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยก็ประโยค2 ประโยคใช่ตกโต้รอบนึงแต่ถ้าแฟนคลับเป็นแบบคนพูดเร็วหน่อยอาจจะได้เยอะหน่อยโดยมากหลายๆคนโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยเขาก็พยายามจะพูดกับเราเป็นภาษาไทยใช่ประโยคที่ได้ยินบ่อยๆเนี่ยแหละความพิเศษก็คือเขามีเวลาแค่ประโยคเดียวแล้วเหมือนเขาก็มีเวลาเตรียมการว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเขาได้เจอเราแล้วเขาก็จะเลือกมาว่าเขาอยากพูดประโยคอะไรกับเราแค่ประโยคเดียวเท่านั้นเขาอาจจะไม่ได้เจอเราอีกเลยก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งแต่ละประโยคก็จะเป็นประโยคที่ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นจริงๆเช่นเป็นแฟนกันไหมแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเจอบ่อยเหรออันนี้เจอบ่อยจริงๆแล้วเราตอบเวลาสมมติว่าขอแต่งงานกันไหมเราตอบว่าอะไรแล้วตอบว่าอะไรเรายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมไม่ได้เราศึกษากันก่อนเราคุยกันก่อนว่าเราศึกษากันก่อนคุยกันก่อนนั่นแหละแต่ว่าคือในมุมคนได้ยินน่ะความจริงทุกคนได้ยินคำนี้ก็เขินเหมือนกันนะเราได้มีความรู้สึกดีๆแบบว่าเขาแบบพยายามจะบอกว่าเฮ้ยเรานี่สเปคเลยถูกป่ะก็ดีใจบอกว่ารักคุณมากเนี่ยมันแบบรักมันคือเส้นนี้ไงแต่ถ้ารักมากจนถึงแต่งงานด้วยเนี่ยมันสูงไปอีกใช่มันมากไประดับนึงถ้าเกิดว่าฉันรักเธอมากจนอย่างนี้ดีกว่ายังไงฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำให้มันเกินแต่งงานกันไหมยังไงคาดหวังกันแล้วสมมติอาจจะให้ทัชเดินเข้ามาแล้วก็แบบจะบวชให้นะคะจะบวชให้นะคะหมายถึงจะบวชให้ตอนนี้หรือว่าตอนผมไอ้นี่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่น้ำไปบ้าโอเคบอกเหมือนแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรเราบวชให้แน่นอนเลยใช่ไหมโอเคบวชให้แบบว่าเหมือนทำบุญให้อะไรอย่างนี้ทำบุญใหญ่หมายถึงว่าแบบปกติบวชให้นั่นคือแบบลูกก็บวชให้แม่เพราะว่ารักแม่มากรักแบบรักกตัญญูตุตากับแม่ก็เลยจะบวชให้เนี่ยเห็นไหมมันจะสูงขึ้นแบบมันจะ
เหนือกว่าระดับแต่งงานอีกนะ ทีนี้แฟนคลับคนไหนที่ยิน ลองดู ไม่มันมีเรื่องความสูงที่เราคุยกันตอนต้นถูกป่ะที่บอกว่าความสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าคนสูงเป็นโชคดีอย่างเดียวมันมีความลำบากแล้วมันจะมีเรื่องของแบบเวลาชนแบบเพดานหรือชนประตูอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เสา BTS ไง ฮะ อย่าง BTS มันจะมีที่จับใช่ป่ะแล้วเกิดเรากำลังเบียดเข้ามาโอ้ขอโทษครับแล้วเราไม่ได้ก้มชนปุ๊บแล้วเราก็อายไงทุกคนเขามองเราใช่ จะไป ป่ะ ชนอะไรนะ ชน เสา BTS อ๋ออันนี้เหรอ ใช่แล้วพี่ลองคิดดิเราต้องอยู่กับคนกลุ่มเนี้ยไปถึงสุดทางอ่ะ แล้วเขารู้ว่าเราชนอ่ะเราไอ้นี่ซุ่มซ่ามชัวร์เลยแล้วก็ก้มๆไปมันคือเกิดขึ้นจริงกับเธอไหม เกิดขึ้นจริงแล้วคนรอบข้างเขากั้นขำไหมเขาก็คงไม่กั้นเขาเขาคงมองแบบสักพักก็มองยิ้มอาจจะได้ยิ้มทำไมเราไม่เดินเป็นโบกี้อื่นล่ะกลัวเราจะไปเบียดเขาอีกใช่โดยเฉพาะการนั่งรถอ่ะซึ่งหลังคาแบบรถทั่วไปนะถ้าเป็นรถหลังคาคูเป้เตี้ยๆอย่างเงี้ยทำไงทำใจนะจริงๆจังตอน F4 อย่างเงี้ยเวลาเธอถ่ายกับตูอย่างเงี้ยเขาต้องจัดไฟแยกให้กันป่ะส่วนมากเวลาจัดไฟคือเขาน่าจะยืนเฉียงกันหน่อยแล้วคือผมจะรู้ไงว่าพอเราสูงกว่าถ้าเงาเราบังหน้าปุ๊บไม่ได้แล้วมันจะมีความตรงนี้แล้วอายไลน์มันจะเป็นอย่างนี้เลยป่ะใช่เป็นอย่างนั้นนั่งรถก็ลำบากจัดไฟก็ลำบากเวลาไปต่างประเทศอะใช่ประเทศไหนนะที่ดิวแบบ 3-4 วันอยู่แต่โรงแรมอย่างเดียวใช่อยู่แล้วเธอทำอะไรอยู่อะอยู่ในโรงแรมของเธอเงาเนี่ยก็หาอะไรดูในโทรศัพท์อะทำไมไม่ดูในโทรศัพท์ผมไม่รู้ว่ามันเข้ายังไงถูกป่ะพวก Wi-Fi อะไรมันก็ลำบากทีนี้ก็ว้าวไอ้บ้าใช่เราก็คนต่างชาติด้วยฟังไม่รู้เรื่องดูไม่เข้าใจเขาดูแล้วมันไม่เข้าใจด้วยเราก็ดูซีรีส์ที่เราดูค้างไว้นี่ก็โหลดมาไว้อะไรอย่างเงี้ยพูดถึงแฟนมีแล้วเดี๋ยวช่วงปลายปีนี้แฟนๆที่ไหนจะได้เจอกับพี่ดิวบ้างโอ้ผมว่ามีอีกหลายที่เลยนะมีหลายเมืองที่จะไปอยากให้เราติดตามมากกว่าว่าเราจะมีเมืองอะไรบ้างยังบอกไม่ได้หรอก็เดี๋ยวจะประกาศทีละรอบดีกว่าเพื่อให้แบบวันเวลามันแน่ชัดช่วงหน้ายายช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของซีรีส์เรื่องใหม่ซีรีส์ที่เขากำลังแบบจะมาโปรโมทวันนี้แหละถูกต้องนะคะรอติดตามแป๊บเดียวนะคะครับกระเทยค่ะไปเอาติ้งเชียงทีครั้งนี้ศิลปินโดยเฉพาะที่ไปหนแรกอ่ะก็มักจะได้รับหน้าที่ให้แบบขึ้นไปร้องเพลงกันไปเลยเพลงอะไรที่เราขึ้นไปร้องตอนนั้นขึ้นไปร้องเพลงเสแสร้งมั้งเพราะว่าเราติดลมไงตอบรับดีมั่นใจอ่ะหลังจากนั้นเราก็ไปขอพี่ถาบอกว่าอยากทำเพลงพี่ถาเขาบอกว่าเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะพี่ดิวเข้าJMTVมาไม่นานครับ2 ปีประมาณนี้แล้วก็มีงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆแต่ความแจ็คพอตของเขาหนึ่งอย่างคือมาในช่วงที่เราหยุดโควิดใดๆกันไปใช่ปะใช่เอาติ้งอันเกรียงไกรที่ทุกคนก็กลับมาเขาก็กลับมาไปเอาติ้งJMTVครั้งนี้รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะก็รู้สึกความจริงก็ครั้งแรกที่ไปงานเลี้ยงบริษัทเลยมั้งในหัวที่เราคิดไว้ตอนแรกมันคือเป็นยังไงอ่ะก็ประมาณนี้แหละมั้งครับคือแบบว่ามีคนได้บอกไว้ก่อนแล้วว่ามันจะเป็นประมาณนี้ใช่มันจะเป็นประมาณนี้เราจะอยู่รวมกันแล้วก็เล่นสนุกปาร์ตี้กันสุดๆแต่คือปีนี้คือปกติศิลปินโดยเฉพาะที่ไปหนแรกอ่ะก็มักจะได้รับหน้าที่ให้แบบขึ้นไปร้องเพลงกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ ice breaking ประมาณนึงใช่ของเธอโดนไหมจ๊ะขึ้นไปก็ขึ้นไปเธอขึ้นไปเองเพราะอยู่ในคิวหรือขึ้นไปเองหรือขึ้นไปเพราะว่าอุ๊ยเอาสักหน่อยแบบฟิลมันมาก็น่าจะเป็นเอาซะหน่อยเพลงอะไรที่เราขึ้นไปร้องตอนนั้นขึ้นไปร้องเพลงเสแสร้งมั้งเพราะว่าเราติดลมไงหมายถึงตอนชูตติ้งสตาร์เราก็ร้องเสแสร้งตอบรับดีเราก็เลยอยากโชว์ให้เพื่อนๆ GMMTV ได้เห็นและผู้บริหารว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นคือผมจำได้มันก็เป็นเพลงแรกๆที่ร้องสดนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้อารมณ์ไงแต่ว่าพอไปร้องจริงๆก็ความจำที่มีต่อตอนร้องสดบนเวทีก่อนที่จะมารู้ความจริงจากคลิปจำว่าเพราะมากครับ
มั่นใจอ่ะ โอ้มั่นใจไม่งั้นเราไม่ขึ้นไปนี่แล้วคือข้างล่างคือที่เฮเนี่ยโอ้เราไม่ หน้าม้าเยอะด้วย เอาอยู่อะเราเอาเวทีอยู่หลังจากนั้นเราก็ไปขอพี่ถาบอกว่าอยากทำเพลงพี่ถาเขาบอกว่าเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วตอนที่ดิวขึ้นไปเนี่ย ครับ ตัดไปยังตอนนั้นอะเราตัดไปหรือยัง เดี๋ยวผมจำได้พี่ตอนนั้นพี่ก็มาคุยกับผมพี่จำได้ไหม คิดว่า ใช่ พี่คุยกับผมประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงมั้ง ซึ่งอะไรกับเธอ ยาวมาก เกี่ยวกับอะไรที่มันจริงจังหน่อยอ่ะ เออ เป็นอารมณ์แบบดิวนี่พี่บอกอะไรนะพี่อันนี้ผมพูดจริงๆนะพี่ชอบความเป็นแบบมึนๆของเรานะอยากให้เรารักษานี้ไว้ตลอด เพราะว่าหนึ่งมันคือเสน่ห์บางคนเขาบางทีเขาอาจจะไม่ได้มึนไงแต่เรามันมึนจริงถูกไหมเรา บางคนจะแกล้งอื่น ใช่แต่ความมึนเนี่ยมันมีเสน่ห์น่ารักถ้าเรานิ่งๆอย่างเดียวมันโอ้โหมันไม่ได้นะเรา อุ๊ยนี่ ต้ แปล อง ว่าจำจริงๆเลยเนี่ย จำจริงตอนนั้นคือพอมันอยู่ในเนี้ยผมว่าได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะรักษาตรงนี้ไว้อะไรเงี้ย จำได้ไหม ไม่ได้ แต่ แต่ฉันพูดจริง นี่ผมก็รักษามันถึงตอนนี้นะแล้วก็มึนๆนิดนึง แต่เวลาเมาจะพูดจริงเสมออยู่แล้วความในใจมันมักจะออกมา อุ๊ยน่าอายไปเลยครับ นั่นเองอะที่บอกว่าเข้ามาอยู่ใน GMTV ครับ ไม่นานแต่ว่าทุกเรื่องที่ได้ดูอยู่อะ ครับ ทั้งตัว F4 ครับ อันนี้คือเรื่องแรกเลย F4 ใช่ครับ แล้วก็ Home School โฮมสคูล ใช่ไหม ครับ แต่ว่าที่กำลังจะได้ดูกันเนี่ย ครับ ก็รอบนี้ก็จะถือว่าเป็นการรับบทนำ เป็นพระเอกอย่างเต็มตัว เต็มตัวเดี๋ยวคนครั้งแรก ครับผม Faceless Love รักไม่รู้หน้า เรื่องนี้คุณต้องเล่นเป็น เป็นเขาเรียกว่าตาบอดใบหน้าม องไอ้โลกมองไม่เห็นหน้าคือ เช่นเหมือนแบบสมมติว่าเราดูนิ้วอย่างเงี้ยแล้วนิ้วปุ๊บขยับ เราก็อ่านไม่ออกว่าเขาจะสื่ออะไร เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ภาษามือ อันนี้ก็เหมือนกันคือเราไม่รู้ว่าคิ้วขมวดเนี่ยคืออะไร คิ้วขมวดมันก็อาจจะมีหลายแบบว่าสงสัยโกรธอะไรคือเราไม่รู้เลยอะไรเงี้ยซึ่งในเรื่องคือ เป็นคนอ่านหน้าคนไม่ออก ถ้าเข้าใจว่าเหมือนโรคมันเหมือนดิสเลกเซียโรคที่คนอ่านหนังสือไม่ได้อะตัวหนังสือมันจะแยกไม่ออกมันจะแยกไม่ออกว่านี่กอไก่นี่งองูอันนี้ขอขวดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่านั้น มันจะเห็นตัวอันเป็นยืเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย ผมว่าตามความเป็นจริงเป็นนั้นแต่ด้วยในเรื่องกราฟิกคือให้แบบมองไม่เห็นเลยเพื่อให้มันมีกิมมิคหลายๆอย่าง แล้วเรื่องเราเป็นโรคนี้แล้วมันยังไงต่อเราไปเจอนางเอก แต่ว่าด้วยความที่ครอบครัวเราเนี่ยมันทำบริษัทมาแล้วเราก็ได้ขึ้นมาตรงนี้เพราะความสามารถของเราด้วย แต่ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ในการใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจทั้งหมดคือเรามองไม่เห็นแล้วคือเวลาเราไปเจอทำร่วมธุรกิจมันเกิดปัญหา ซึ่งตอนเริ่มต้นของเรื่องคือเราต้องการเลขาคนนึงซึ่งเราแคสเลขาคนนี้เลขาตำแหน่งเนี้ยมาเป็น50 คน100 คนซึ่งตัวพี่ลุกเนี่ยก็ช่วยเราแต่เราไม่ถูกใจสักทีจนเจอเลขาคนนี้ก็คือตัวพี่ก้าวนี่แหละเข้ามาเราก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนชอบด่าชอบดูถูกชอบไล่อะไรอย่างนี้เขาด่าเรากลับไงถูกไหม เขาสู้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ประทับ ใคร ใจ วะ จัง มากล้ากับเราขนาดนี้แล้วคือมันก็เริ่มความสนใจขึ้นไปเรื่อยๆ น่าสนใจขึ้นมา ใช่พอมาทดลองงานคือนางเอกเป็นคนที่โก๊ะไปบ้างแต่เขามีอย่างเดียวที่เขาเก่งคือเขาจำได้ซึ่งเนี่ยมันเป็นความสามารถที่เราไม่ต้องการที่สุดแต่ว่าคืออันนี้มันไม่ใช่แค่ปัญหาที่ทำให้เรื่องมันเครียดด้วยความกิมมิคของมันนะมันทำให้เราพอมองไม่เห็นสีหน้าลมอ่ะพระเอกมันมีความเป็นคนพูดเองเองเหมือนกันก็คือถ้าสมมติว่าเราพูดว่าตะลึงในความหล่อเราใช่ไหมล่ะมันจะเชื่อว่าอีกฝั่งตะลึงอย่างนั้นเราอาจจะเชื่อว่ายังไงอีกฝั่งก็ต้องตะลึงแน่นอนซึ่งเขาจะเบะปากเขาจะมองตาขึ้นอ่ะเขาไม่รู้เราไม่รู้คือเราพูดอะไรแล้วเรามองไม่เห็นมาเป็น10 ปีอะเรามีภาพในหัวว่าแบบคิดไว้ของเราเองอย่างนี้แน่นอนอย่างนี้ใช่ไหมตามนั้นเนี่ยมันจะพูดเองอยู่แล้วพูดคนเดียวอะไรแล้วพอเขาเปลี่ยนหน้าอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อยู่ดี ใช่จังเลยอ่ะถ้าแลบลิ้นแต่รักคุณนะคะ ร้านนี้เราไม่รู้จริงแต่ว่านอกจากการทำการบ้านที่เป็น acting แล้วอะดิวอยากรู้ว่ามีทำ reference ในการพูดด้วยถูกไหมทำคือยังไงอะความจริงตัวละครนี้มันอายุมัน26แล้วแต่ก็คือผมคิดว่ามันเป็น CEO ที่อายุน้อยนะ26แต่ผมอายุ23วิธีการพูดอะไรมันอาจจะเด็กเราก็อาจจะไม่อยากเปลี่ยนเสียงเราอะแต่คือผมเป็นคนชอบดูนี่ข่าวการเมือง
แล้วคือเราชอบดูคนผู้ใหญ่อะไรเขาพูด เวลาเขาพูด มันมีอย่างหนึ่งที่ชอบคือวิธีการเว้นจังหวะเช่น เป็น แบบ การแบ่งวรรคในการพูด เช่นอะไรนะแบบจากที่ทางเราได้ทำการสืบข้อมูลจากตัวแอปพลิเคชันนี้มาแล้วพบว่ามีข้อมูลรั่วไหลออกมามากจริง ผู้ใหญ่ที่ฟังเนี่ยเขาชื่อซิริหรือเปล่า ๆไม่แต่คืออารมณ์ประมาณนี้ เวลาแบบออกมาเป็นโคโซกอะจากข้อมูลที่เราพูดทีละเป็นพูดทีละแบบเป็นห่วงคำเปาะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือผมชอบใช้มือ หรอ ใช้ ในชีวิตจริง หรือในนูน ในนู้นชอบแบบใช้มือใน ใช่ การ จนรู้สึกว่ามันแอบติดมาขึ้นมาเพราะแบบเราจะมีมือแบบ ติดออกมาจากตอนเล่นหรอ ใช่เช่นแบบว่าเวลาเราจะอธิบายเนี่ยว่ามันคือมีเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องหนึ่งแล้วพอ2เรื่องนี้มันรวมกันอย่างเงี้ย เราเริ่มใช้มือ ใช่ ๆ โดยที่ ธุรกิจจริง แล้วรู้สึกสบายตัวขึ้นไหมพอเราเริ่มใช้ร่างกายเยอะขึ้น ชินสบายตัวหรือว่าแบบเราเป็นคนชอบชี้พอในเรื่องที่เล่นอ่ะมันมีชี้หลายแบบมากเลยอะเช่นแบบเราไม่ได้ชี้อย่างนี้ เราอะชี้2นิ้วบ้าง3นิ้วชี้อย่างนี้บ้าง ชอบมากนี่เป็นคนทำกันบ้านเยอะมากเลยอ่ะ ตัวละครจะชื่ออะไรนะ วีกิจครับ วีกิจแบบสมมติว่า เอาแค่ชี้ก่อนนะ situation ถ้าผมแบบพูดกับพี่เฟยว่าแบบมาผมอยากกินผลไม้ไปซื้อให้หน่อยเนี่ยมันจะชี้ยังไงวะ ผมอยากกินผลไม้อะซื้อให้หน่อยเดี๋ยวอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นขายหรืออะไรคือมันเหมือนมันจะมีความหมายว่าแบบตามนั้นนะ กาแฟที่คุณชงมาไม่อร่อยเลยไปทำใหม่โมโหขึ้นนิดนึง ยังไงนะกาแฟ ได้ครับนี่กาแฟ นี่กาแฟอะไรอ่ะ อันนี้เป็นกาแฟดำครับ มันไม่ใช่อย่างที่ฉันอยากกินนะชงมาใหม่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันจะมีความแบบนิ้วมืออะไรบอกอันแรกก็คือไปซื้อผลไม้มาอันนี้ไปชงมาใหม่ชี้บอกว่าไปดูกันนะครับ อยากให้ดูโดยที่ชี้โดยที่แบบขอร้องแต่ว่าไม่ได้สั่งแต่ก็อยากให้ทำอย่างที่เราใช่ขอร้องเถอะอยากให้ดูจริงๆอันนี้เป็นดูจังเลยอ่ะ ดีมาก อีกหนึ่งอย่างที่คุณคนนี้ก็ใช้ทักษะทางด้านมือได้เก่ง ครับ เขาเป็นคนวาดรูปเก่งมาก ครับเป็นหนุ่มติสติสช่วงหน้ามาเล่นเกมที่จะต้องใช้เทคนิคนี้ใช้ทักษะนี้ก็ได้โอเคไปครับ โอเคครับมาถึงช่วงต่อไปก็คือเป็นช่วงของการแข่งขันเล่นเกมซึ่งเกมของเราก็คือจะทำตามสกิลที่ดิวเนี่ยเก่งก็คือการวาดรูปรูปที่หนึ่งโอเควาดเฉยๆยังไม่เป็นเลยทั้งรายการอันนี้ดูจริงใจสุดแล้วถึงช่วงต่อไปก็คือเป็นช่วงของการแข่งขันเล่นเกมซึ่งเกมของเราก็คือจะทำตามสกิลที่ดิวเนี่ยเก่งก็คือการวาดรูปซึ่งกติกาของเรานะครับมี2โจทย์ด้วยกันเราจะมีให้2รูป2คนวาดรูปเดียวกันแล้วเฟยจะเป็นคนทายเราก็จะวาดตามที่มันขึ้นมาซึ่งแต่ละรูปเรามีเวลาให้เพียง2นาทีเท่านั้นเป็น2วันได้ไหม2วันนานไปคือวาดแค่จุดเด่นก็พอให้วาดภาพเหมือนไม่ใช่วาดใบนะสมมติเปิดมาเป็นตะวันอย่างเงี้ยจะมาทะลึ่งวาดพระอาทิตย์กันไม่ได้นะไม่ได้ต้องไม่ได้นะห้ามเป็นซิมโบลต้องเป็นวาดหน้าของเขาจริงๆนะครับซึ่งอันนี้ก็คือดิววาดด้วยแล้วพี่หม่ำก็วาดด้วยใช่แล้วเฟยก็จะเป็นคนถ่ายใช่เดี๋ยวก็จะรู้กันว่าฉันน่ะตัวช่วยหรือตัวถ่วงพร้อมนะครับรูปแรกครับรูปที่หนึ่งโอเคปกติดิววาดบ่อยแค่ไหนรูปความจริงผมเรียนวาดรูปอยู่แล้วมันก็จะมีความวาดบ่อยอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็น้อยลงเพราะว่าตอนเรียนวาดในคอมซะมากกว่าครับกูควรจะเริ่มวาดจากอะไรก่อนดีวะวาดเฉยๆยังไม่เป็นเลยทั้งรายการอันนี้ดูจริงใจสุดแล้ว10 วิสุดท้ายครับโอ้ยใจเย็นๆค่ะไปหาหยอกไปกดดันเลยอย่ากดดันค่ะเต็ม10เนี่ยถามฝั่งนี้เต็ม10ความยากกี่เท่าไหร่
อุ้ย ไม่เชิญแบบศิลปินแห่งชาติมาวาดเลยกันไม่ต้องดิวหรอก ศิลปินแห่งชาติยังจะวีนเลยค่ะ 1 นาทีครับ 2 โจทย์มันอาจจะมีอีกโจทย์หนึ่งที่ง่ายก็ได้ อันหนึ่งอย่างนี้อย่าไปคาดหวังอันสองค่ะ ว่าอัน 2อาจจะรู้แบบรู้หลักการแล้วกันรู้วิธีแล้ว ว้ายแต่ถ้าแบบว้ายลบไม่ได้ด้วย เฮ้ย ฉันว่าอันนี้ของฉันวาดได้ใช้ได้นะ ถึงจะยังไม่มีใครชมก็ตามสำหรับเจ้าของภาพนะคะ เดี๋ยวกลับขอขมาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ฝากทีมงานซื้อพานนะฮะ ซื้อผ่านไว้ได้เลยนะคะ คุณขา 15 วิสุดท้ายครับ 8 7 6 5 4 3 2 1วางผู้กันครับ โอ้ยได้แล้ว วางผู้กันยังอีกโอเคมา ผมว่าของพี่ปอมแปมเหมือนกว่า เหรอ จริง แต่พี่ขอดูของดิวก่อนได้ไหมอะไรวะเนี่ยอ่ะแล้วตีกันไปทีละอย่าง อย่างแรกคือไม่มีผม เอ้ย อันนั้นเสื้อคอเสื้อหรือว่า คอเสื้อ ขาเขา ขอเสื้อ คอเสื้อ ขอดูของยายหน่อย เฮ้ยผมว่าพี่นายถูกเลย พี่หม่ำเหรอ ตอบไหม พี่หม่ ดูเฉลยค่ะ แต่นี่เหมือนผมว่านี่เหมือนมาก ยายดิว ครับ เธอบอกอันนี้แล้วเหมือนบอกว่าเหมือนมากเนี่ย ระวังเขาส่งหมายสารมาฟ้องหมิ่นประมาทเลย เอาหรอ ำไอ้ ลืม ไอ้มึงว่าเมื่อไหร่กูเดาถูกด้วย อ่ะโจทย์ที่หนึ่งถือว่าพวกเราช่วยกันทำสำเร็จ แต่ยายถือว่ามีสกิลนะนะ สกิลจะคางโยนไปถึงหูเนี่ย แอปแตกอันนี้แอป อะไรนะแอปแตกเอาให้วาดภาพเหมือนจะมาแอปแตกอะไรล่ะ แต่เขาโอ้โหของดิวมันคือรายละเอียดดีมากนะ เขามีการใช้หลายสีอ่ะจบรูปแรก รูปที่ 2 มาครับ เอ้ยไอ้เฮ้ยอี ใครเป็นคนท อันเนี้ยหมายสารแน่ๆ2 นาทีค่ะ ำกูเครียด ไปแล้วจะแล้วผิดแล้วค่ะ โอ้ยแล้วไงแล้วค่ะว้ายขอกระดาษใหม่เลยค่ะ ไม่ก็วาดอีกจุดหนึ่งวาดอีกจุดหนึ่งอ่ะอันเมื่อกี้กับอันนี้อันไหนยากกว่า มึงยังไงอ่ะกูใช้ผู้กันผิดประเภทด้วย สีน้ำนี่น่าจะเป็นถือเป็น1 ใน 4ที่ยากใช่ไหมดิว ผมว่ามันยากมันต้องหมายถึงใช้กับน้ำให้พอดีครับไม่งั้นมันจาง ไม่งั้นมันก็จะไหล ส่วนมากมันจะเอาไว้แค่ลงสีไม่ได้ นี่เป็นเทียบสเกลนี่เป็นเทียบสเกล ให้รู้ เคยเรียนวาดศิลปะมาก่อนไหมยาย เคยแต่ก็ไม่ได้เรียนเป็นจริงเป็นจังแต่เป็นรุ่นพี่สอน ก็ไม่เชิงสอนหรอกมันเขาบังคับให้ทำอ่ะ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้ใช้ผู้กันนะคะ ใช้เป็นสเปรย์แล้วก็ไม่ได้ใช้กระดาษไว้ใช้เป็นผนังบ้านคนอื่นหยุดไปเพราะว่าติดคุกนะ 1 นาทีครับ อุ้ยว้ายปอดระเบียวว้ายว่าผิดจุดนะเฮ้ยอีทีนี่มันวาดดีอ่ะ
นะครับวางผู้กันด้วยนะครับยายหยุดอุ้ยจะทายถูกไหมอ่ะขอดูของยายก่อนครับขอดูของยายก่อนและนี่คือบุคคลปริศนาในภาพคนนี้คือไม่ทายถูกไหมอ่ะไม่ใช่คนไทยแน่นอนหัวโล้นเหมือนเดิมกูว่ากูเดาถูกขอดูของดิวก่อนคนนี้เขาเป็นดังด้วยฮอลลีวูดเฮ้ยเนี่ยคล้ายๆกันนะเฮ้ยเป็นคนละคนเลยใบได้ไหมลองพูดไปก่อนแล้วก็เดอะล็อกเห็นรูปนี้ตอบตอนแรกเดอะล็อกแล้วพออนุออกมาอันนี้ไม่แน่ใจมันคืออันเนี้ยทรงหัวมันมีความนึกออกไหมดูกล้ามตัวใหญ่ไงแบบดูเป็นเดอะล็อกได้อันนี้ดูโลดไปอ่ะอันเนี้ยมันเหมือนสมีเกิลอ่ะในเดอะล็อกเดอะลิงอ่ะnotice to him ไม่ใช่พอดไม่ใช่เปลี่ยนคือใครวะตอนแรกกูมั่นใจแล้วเดอะล็อกอ่ะรู้แล้วคนนี้เขาเล่นเดอะเมคเจสันสเตแธมขอดูเฉลยเลยดีกว่าค่ะรูปที่เราวาดนะคือรูปอันนี้ทำให้งงอ่ะคือเขาลายเส้นเขามั่นใจนะเขามั่นใจเลยมันเสร็จแล้วมันรู้เลยว่าเขาลงด้วยความแบบมั่นใจแบบให้คนทางบ้านดูของใครฉันโหวตของคุณเหมือนกว่าโอเคพี่ดิวเร็วช่วงนี้ฝากเฟซเสร็จแล้วอีกสักทีหนึ่งก็อยากฝากเรื่องเฟซเสร็จเลิฟรักไม่รู้หน้านะครับก็เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่เรื่องราวเกิดในบริษัทโอเคเรื่องราวเกิดในบริษัทก็อยากให้ฝากติดตามนะครับเร็วๆนี้ได้ติดตามแน่นอนครับยังไงฝากด้วยนะครับครับผมเฟซเสร็จเลิฟวันนี้ขอบคุณน้องดิวมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับใครหนึ่งคนต้องปรบมือเสียงดังให้วันนี้พี่เฟยเราก็ยังไม่จบเดี๋ยวช่วงหน้าฟรีฟอร์มรออยู่นะคะแป๊บเดียวหลังโฆษณาค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฟรีฟอร์มและนี่คือช่วงรถพุ่มพวงดวงดีเฮ้ยน่าจะน่ารักเธอจ๊ะวันนี้เธอหาอะไรกินหาผู้ชายกินแรงมากมันสีมันทะลักข่าวธุรกิจเทดีเพียงใดต่างกันเพียงไหนธุรกิจเราวันนี้พาทุกคนไปงาน Thailand International Motor Expo 2023 งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 กับ Isuzu กันค่ะครั้งนี้ Isuzu ได้ส่งรถปิกอัพใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกกับดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมซึ่งได้รับเสียงตอบรับดีเยี่ยมเชียวค่ะนอกจากนี้ Isuzu ได้เสริมทับรถยนต์นั่งอเนกประสงค์สุดหรู The New Mu-X B Enchanted หมุดหมายใหม่กับแพชชั่นไม่สิ้นสุดมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ Unlock Subculture Experience ตอบโจทย์ทุกความต้องการที่แตกต่างพร้อมปลดล็อกรูปแบบไลฟ์สไตล์ของการเดินทางอีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอ Isuzu ยังจัดเต็มทั้งรถมาตรฐานจากโรงงานและรถแต่งพิเศษบอกเลยว่าไลน์อัพแน่นเอียดไม่ว่าจะเป็น New Isuzu V-Cross 4x4 Unlock Your Potential ปลดล็อกทุกความท้าทายกับความแข็งแกร่งดุดันมาพร้อมสีใหม่ส้มนามิบูไมก้าดีไซน์ใหม่สะกดทุกสายตาต่อด้วย New Isuzu D-Max Highlander 4 ประตูยกระดับปิกอัพให้เป็นท็อปคลาสที่ผสมผสานความหรูหราอย่างลงตัวเปลี่ยนนิยามคำว่าปิกอัพให้เหนือระดับด้วยดีไซน์ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดและตามมาติดๆกับ New Isuzu D-Max Space Cab ยนตกรรมอเนกประสงค์ที่โดดเด่นด้วยสมรรถ
นะความทนทานและความประหยัดน้ำมันขั้นสูงสุดรวมไปถึงรุ่น New Isuzu D-Max Highlander 2 ประตู New Isuzu D-Max Cafe และ New Isuzu D-Max Spark โอ้โหเลิศแน่นเหนือลิมิตพิชิตโลกปลดล็อกทุกความท้าทายที่บูธ Isuzu ในงาน Thailand International Expo 2023 มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 11 ธันวาคม 2566 ณ Impact Challenger เมืองทองธานีใครสนใจสามารถติดตามข่าวสารของ Isuzu เพิ่มเติมได้ที่ www.isuzu-teach.com หรือ Line @isuzu thai ข่าวธุรกิจเธอดีเพียงใดต่างกันเพียงไหนธุรกิจเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฟรีฟรอมและนี่คือช่วงรถพุ่มพวงดวงดีกลับมาอีกแล้วนะเพราะฟีดแบ็กน่ารักมากเราจะได้ไปจอยกับป้าแต่ลูกค้าวันนี้เป็นฮะไม่ใช่สิน้องหมาอุยวันนี้นะคนที่จะมาซื้อของเราอ่ะไม่ได้ดวงดีแค่เฉพาะว่ามาเจอรถเรานะแต่ดวงดีสุดๆเพราะเจอขวัญใจประชาชนเขามีดีกรีถึงดาราพิธีกรเขาทำทุกอย่างมาแล้วบนโลกนี้และตอนนี้ขอเชิญต้อนรับนางสาวไทยปีพุทธศักราช 2,500 แม่เท่าไหร่นะ43ปนัดดาวงพุดีชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะเลยแม่ไหว้จ้าสวัสดีค่ะขอจะประมาณพี่หนุ่มจ้าจ้าวันนี้แม่เอือดแน่เพราะว่าแม่จะต้องเจอกับชาวบ้านที่จะมาซื้อผักซื้อปลาแม่ชอบชาวบ้านเพราะว่าแม่ปกติแม่จะช่วยเหลือคนอยู่แล้วใช่ไหมแต่วันนี้แม่จะได้เจอประชาชนที่เขาแบบโอ้ยฉันไม่มีอะไรกินเย็นนี้เราจะไปขายของเขากันแต่ขายแบบไหนเดี๋ยวบรรลุนกันอีกทีได้เลยปกติแม่ทำกับข้าวทำอะไรกินเองไหมคะไม่อาหารแต่แม่ทำร้านขายร้านข้าวแกงนางงามใช่ตรงรังสิตคลอง 4นะคะทางเข้าวัดกลางร้านกับข้าวแม่เลิศมากแม่ขายยังไงที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเลยอ่ะก็คือถ้วยละ10 บาทเองก็คือจะยังไงก็10 บาทกำไรไม่เอาแล้วมั้งเอาสังคมเวอร์มากวันนี้เดี๋ยวจะให้แม่บุ๋มได้เจอสังคมของจริงแม่พร้อมนะพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วแม่เรียกลูกค้าหน่อยจ้าเชิญค่ะมาซื้อหน่อยค่ะแม่อยากได้ลูกไหนจ้าลูกนี้ไหนจ้าโอ้โหลูกนี้1,200เอาไหมเอามีดมาผ่าเลยกับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวจ้ารถพุ่มพวงดวงดีมาแล้วจ้าสวยจังเลยจ้าจริงสวยแม่ค้าสวยไหมจ้าวันนี้สวยค่ะรับอะไรดีคะแม่ไหว้จ้าสวยไหมโอ้โหแม่อย่างนี้เลยวันนี้ใครทำกับข้าวอะไรนะจ๊ะเลือกใส่ตะกร้าไว้เลยเดี๋ยวเราเล่นเกมกันดีไหมดีค่ะพี่กินทำอะไรกินเย็นนี้พี่เลือกใส่ถุงเลยจ้ะใส่ตะกร้าเลยแม่เลือกใหญ่เลยนะแม่เสื้อทหารจ๋าแม่ชื่ออะไรจ๋าชื่อหนิงค่ะว้าวแม่ชื่อหนิงเหรอใช่ค่ะแม่หนิงวันเย็นนี้ทำอะไรกินนึ่งฟักทองค่ะต้มข้าวโพดแม่ทำอะไรจ้าวันนี้ผัดถั่วทำเต้าเจี้ยวหลนผัดถั่วทำเต้าเจี้ยวหลนอยากกินด้วยเลยอ่ะถ้าใครชนะเกมวันนี้ทำกับข้าวกินฟรีแต่ถ้าใครแพ้จ่ายครึ่งราคาดีไหมแม่ดีค่ะดีโอเคแต่ต้องบอกก่อนว่ามันถุงนี้น้ำหนักเท่าไหร่ใครเดาได้ใกล้เคียงที่สุดไม่ต้องจ่ายกับช่วงนี้เลยจ้าช่างมันฉันไม่แพ้แม่คำนวณซิอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยครึ่งกิโลเท่าไหร่โล 2 โล 9 โล 2มันจะทำมันไม่รู้จำเลขของตัวเองไว้นะจำเลขของตัวเองไว้นะเอาล่ะถ้าฉะนั้นเรามาช่างมันกันนะจ๊ะว่าตกลงใครจะชนะไป1 2 3แม่กด1 โลที่เหลือเราลดราคาให้ไปเลย 50% เย้ขอบคุณค่ะเฮ้ย
รัก น่ารัก ยีพวกคนเนี้ยเขาคงเป็นดาวของซอยนี้สินะ ถ้าไม่มีเธอสักคนฉันคงจะสวยที่สุดในซอยใช่ไหมแม่ เธอจ๊ะวันนี้เธอหาอะไรกิน ถาม หาผู้ชายกินแรงมากมันสีมันอะไรฟังนะ วันนี้ฉันอยากให้เธออยากได้อะไรที่เธอต้องการใส่ในตะกร้าไปเลยจ้ะถ้าเธอตอบถูกว่าแตงเนี้ยมันยาวเท่าไหร่ ฉันให้ฟรีไปเลยให้เวลาหยิบของ10 วินาทีเริ่ม10 9หูมันใหญ่8 เอ้า 7 6 ลีนแตงโมไป3ไม่ไหนเดินหมดเวลาหาแตงกินถ่ายรูปถ่ายข้างล่างด้วย ลูกค้าเซอร์มากแม่ อยากออกมาหาของกินแบบเท้าเปล่า แล้วคนที่เป็นศิลปินเดินเท้าเปล่าคือปามี่ ขอปามี่1 บทเพลงได้ไหม5 6 7 ไปแกดูมันอยู่คนเดียวในซอยเลยอ่ะ อาหารโปรดของเธอที่ทำจากแตงคือ ผัดแตงกวาใส่ไข่ เธอจะรู้เกี่ยวกับการผัดอย่างให้อร่อยไม่ได้ จะต้องรู้ด้วยว่าแตงเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่กับช่วงนี้จ้ะช่างตวงวัดให้เธอจับแตงก่อนว่าแตงเนี้ยมีขนาดกี่นิ้ว โอ้โห5 ฉันว่ายาวกว่านั้นตามประสบการณ์ของเธอ เธอไปปรึกษาเพื่อนๆหน่อยว่า เอาไปปรึกษา ปรึกษา 7 ฉันเกลียดเกมนี้มากแต่ฉันก็ต้องวัดให้ และแตงกวาที่เธอนำไปคำนวณมีขนาด 4 5 6 ไอ้บ้า7 นิ้วรับไปเลยของทั้งหมดในวันนี้จ้า ขอให้มีผัวรับผัวรวยนะลูก น่ารักมากเลย กับข้าวค่ะกับข้าวร้อนพุ่มพวงดวงดีมาแล้วจ้าเลือกของที่ชอบใส่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะเผื่อคุณจะดวงดีรับกับข้าวไปกินฟรี แม่วันเนี้ยคนเนี้ยคุณหน้าตาคุ้นๆไหม ค่ะสวยค่ะ สวยนะคะ สวยค่ะ บ้านนี้อะไรบ้านพี่เสื้อเขียวจะทำอะไรจ๊ะ ต้มจืดอะค่ะ ต้มจืด ต้มจืดดีต่อสุขภาพเลย และ นะ ถูกให้เดาว่าข้างไหนคือแครอทมั่นใจ แม่ใช้มือแบบอะไรบ่อยหรอ แม่ใช้แต่ฉัน แน่นอนนี่ แล้วถ้ามั่นใจเปิดตาดู เย้ วันนี้แม่ทำกับข้าวฟรีจ้า เอาแครอท นะคะ เอาแครอทไปด้วยเลยแม่ หมู่บ้านนี้เต็มอิ่มกันแล้วนะจ๊ะเราไปหมู่บ้านต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แม่สวัสดีจ้าแม่นี่ คนนี้ใคร ว้ายแม่ไม่ได้นะ แม่ดีใจยืนกันไปยืนกันมา ที่นั่งอยู่หนีบตูด ตอนแม่สาวๆ กับพี่บุ๋มตอนสาวๆ ใครสวยกว่ากัน แม่สวยกว่า หนูถามทีละคนดีกว่า อ้าว วันนี้แม่บุ๋มถามหน่อย วันนี้ทำอะไรกินดีจ๊ะ ทอดหมู โอเคนะทอดหมูต้องใส่อะไรบ้างแม่คิดไว้นะ หนูมีเวลาให้แม่ 20 วินาที ใส่อะไรในตะกร้าได้ใส่มาให้หมดแต่ ถ้าของที่แม่ใส่เข้าไปในตะกร้า ไม่มีในเมนูหมูทอด โอเค อด ต้องเสียตังค์นะ จ้า ถ้าแม่พร้อม จ้า เริ่ม อ้าว 20 19 18 17 16 น้ำมันเท อะไรเอง เตรียมมาแล้ว 9 เอามาแล้วเตรียมมาแล้ว 7 เด็กดิ้วขาวดิ้วขาวดิ้วขาว เดี๋ยวไปแกไม่เอาผิดแกไปผิดไปเกลือข้างนอกเกลือ หมดเวลา มันเก็บไปไหนวะ ขอดูของหน่อยจ้า มีอะไรบ้าง หยิบมา1 อย่าง มีหมู มีหมู มีกระเทียม มีพริกไทย มีพริกไทย รากผักชีจบ กระเทียมไม่พอหรอกเอาไปอีกอันนึง วันนี้แม่ เอาหมูกระเทียมไปกินฟรีเลยจ้า พี่ทำอะไรจ้าคุณพี่จ๋า แม่ได้รอบเดียวใช่ไหม แม่ ชื่ออะไรนะคะ
คนสวยคนนั้นน่ะ อันนี้แม่บุ๋มของหนูนุ้ยสุจิราจ้าวอร์มก่อนวอร์มไหนซอยเท้าเอาลูกก่อนไหมเอาทายก่อน เอาลูกฝากก่อนแม่ เนื่องจากแม่เป็นคนสุดท้ายในวันนี้ แล้วมีลูกอ่อนด้วย มีลูกกี่คน ลูกของสามี3 หลาน 1 แล้วก็อันนี้ อะไรเนี่ยลูกติด ลูกน้องสะพ้ายเขาเสียเอามาเลี้ยงค่ะ น่ารักมากน่ารักมาก เพราะฉะนั้นหนูไม่สนใจว่าแม่จะอยากซื้ออะไร แม่หยิบอะไรได้ใน 20 วินาทีโอ้ยกดเข้าไปเลย5 4 3 ไป20เร็วหยิบทำละโมแม่เอาไม่ได้ตัวไหนหน่อยแต่มูลค่าที่แม่หยิบมันเยอะมาก ของทั้งหมดรวมกัน 145,000 บาท แม่ร้องไห้ทำไมหนูรอเล่น อย่าให้แม่ปิดตา ถ้าแม่ทายถูกไม่รับของฟรีไปเลย เกมนี้มีชื่อว่า ขอ1 ครามถ้าคำถูกรับของฟรีไปเลยนะ แต่ถ้าคำผิดเอาคืนมา ให้เดาว่าอันไหนคือพริกแดงข้างไหนคือพริกเขียว โอ๊ยเนื่องจากเกมแป๊บนึงนะแม่แป๊บนึงนะเนื่องจากเกมมันยากไหมยาก และเขาเลี้ยงลูกเยอะไหมเยอะ ถ้าทายถูกรายการบวกเงินไปให้500มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ เม็ดมันจะยาวกว่าสีแดงค่ะ แล้วมั่นใจกับคำตอบกี่เปอร์เซ็นต์ 100 ค่ะ โอ้ย ของเด็กตะกร้าทั้งหมดอยู่ไหนตะกร้าอยู่ข้างหลังข้างหลังนี่ของพร้อมกับไข่1 แผงและเงิน500 บาท ถ้า ตอบถูกนะถ้ามั่นใจรับทั้งหมดและเงิน500 บาทไปเลย แต่ถ้าตอบผิดไม่ได้เลยสักอย่าง แต่จะได้แค่พริกกลับบ้านได้แค่พริกกลับบ้าน ดังนั้นตอบถูกหรือตอบผิดชูพริกค่ะที่เป็นสีเขียวจ้าถูกไหมเช็ดมือหนึ่งเปิดดูรับไปเลย500 บาทดีใจด้วยค่ะคุณปุ๋มโอ้ยน่ารักมากเลยได้500อัดฉีดไม่พอได้ไข่กับข้าวผลไม้ไปกินด้วยแม่สนุกไหมวันนี้แม่บุ๋มสวยไหมแล้วหนูสวยไหมอยากให้มาอีกไหมถ้าอยากให้มานะคะแม่ชอบมากเลยแต่ว่าคนดูอยู่ชอบไหมถ้าชอบคอมเมนต์มานะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากและที่สำคัญนะคะขอบคุณแม่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยแม่เป็นยังไงบ้างวันนี้มาขึ้นรถพุ่มพวงดวงดีกับน้องพี่ปอสนุกมากอยากให้ไปสัก200 หมู่บ้าน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเนี่ยคือเอางี้ปากท้องประชาชนเนาะมือเล็กๆอ่ะแต่เป็นมือที่เขาอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งท้องใช่แล้วก็ไปอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเลี้ยงแบบลูกหลานตั้งหลายคนน่ะช่วยเขาได้เยอะเลยน่ารักมากขอบคุณแม่มากนะคะยินดีค่ะหวังว่าจะได้มาอีกนะคะขอบคุณค่ะเย้แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะทอล์กกระเทยนะคะทุกวันเสาร์ 4:30 ทาง GM25 นะคะ วันนี้นอนหลับฝันดีนะจ๊ะเอาแม่บ๊ายบายทุกคนหน่อยจ้าบ๊ายบายรถพุ่มพวงดวงดีส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะทอล์กกระเทยสาวเสิร์ฟกำลังขอมอบความขบขันตลอด1 ชั่วโมงเต็มอร่อยให้คุณผู้ชมส่งท้ายปลายปีไปด้วยรอยยิ้มนะคะกับที่สุดของความขำขันในปี 2023 กับทอล์กกระเทยสาวเสิร์ฟกำลังค่ะ